สวัสดีคุณหมอ สวัสดี คุณหมอซีเคช่วยอธิบายกายวิภาคของตาให้เราเข้าใจชัดเจนขึ้นอีกนิดได้ไหมเช่นโครงสร้างโดยรวมและการวัดเฉพาะเจาะจงหลัก แน่นอนเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนตา โดยเฉลี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ 75 กรัมความกว้างแนวนอนอยู่ที่ประมาณ 24.2 มิลลิเมตร และความกว้างแนวตั้งอยู่ที่ประมาณ 23.7 มิลลิเมตร ในขณะที่ความลึกสามารถอยู่ระหว่าง 21 ถึง 27 มิลลิเมตร ตอนนี้ตาจะอยู่ภายในโครงสร้างกระดูกที่เรียกว่าเบ้าตาส่วนสีขาวที่คุณเห็นเรียกว่าสเกลรา ซึ่งทำหน้าที่ปกป้องและให้รูปร่างและถูกปกคลุมด้วยชั้นกระจกตาที่ใสและมีลักษณะเป็นโดม แล้วกระจกตาล่ะมันโปร่งใสใช่ไหมแล้วมันจะใสได้ยังไง ใช่แล้วกระจกตาเป็นกระจกตาใสไม่มีเส้นเลือดความใสนี้ทำให้แสงผ่านได้ โดยไม่มีสิ่งกีดขวางหากมีเส้นเลือดอยู่กระจกตาก็จะมีสีแดงและบังแสงไว้ ด้านหลังกระจกตาคือม่านตา ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมขนาดของรูม่านตา ซึ่งเป็นรูเล็กๆตรงกลางที่แสงผ่านเข้ามา ด้านหลังรูม่านตาคือเลนส์ที่ช่วยโฟกัสแสงไปที่จอประสาทตา แล้วจอประสาทตาล่ะอะไรทำให้มันสำคัญมาก จอประสาทตาเป็นอวัยวะที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นเนื้อเยื่อของมนุษย์ที่บางที่สุดชนิดหนึ่ง และเต็มไปด้วยหลอดเลือดและเส้นเลือดฝอยจำนวนมากที่ช่วยพยุงจอประสาทตา ภายในจอประสาทตามีเซลล์อยู่2ประเภท ได้แก่เซลล์รูปแท่งและเซลล์รูปกรวย เซลล์รูปแท่งช่วยในการมองเห็นขาวดำ และมีหน้าที่ในการมองเห็นในที่แสงน้อย ส่วนเซลล์รูปกรวยมีความสำคัญต่อการมองเห็นสี และอยู่รวมกันหนาแน่นในจุดรับภาพ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการมองเห็นที่คมชัดจอประสาทตาประกอบด้วยเซลล์รูปแท่งประมาณ 120 ล้านเซลล์ และเซลล์รูปกรวยประมาณ 6-7 ล้านเซลล์ น่าประทับใจมาก เซลล์รูปแท่งทำหน้าที่ในการมองเห็นขาวดำและเซลล์รูปกรวยทำหน้าที่ในการมองเห็นสีใช่ไหมแล้วเส้นประสาทตาเข้ามามีบทบาทตรงนี้ได้อย่างไร ถูกต้องเส้นประสาทตาเปรียบเสมือนเส้นทางการสื่อสารที่นำข้อมูล จากจอประสาทตาไปยังสมองจอประสาทตาจะแปลงสัญญาณแสงเป็นกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะเดินทางผ่านเส้นประสาทตา เมื่อสัญญาณเหล่านี้ไปถึงคอร์เทกการมองเห็นของสมอง ซึ่งอยู่ด้านหลังศีรษะภาพก็จะถูกประมวลผลและจดจำเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ดวงตาทั้งสองข้างจับภาพแยกจากกัน แต่สมองกลับรวมภาพเหล่านั้นเข้าด้วยกันเป็นภาพเดียว และวิตามินเอมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้หรือไม่ ใช่แล้ววิตามินเอมีความจำเป็นต่อการแปลงสัญญาณแสงเป็นผ่านไฟฟ้า หากไม่มีวิตามินเอกระบวนการนี้ก็จะไร้ประสิทธิภาพปฏิกิริยาเคมีในจอประสาทตา ซึ่งขับเคลื่อนโดยวิตามินเอช่วยให้ดวงตาเปลี่ยนแสงเป็นสัญญาณที่เดินทางผ่านเส้นประสาทตา ว้าวสมดุลที่ละเอียดอ่อนมาก และอีกอย่างหนึ่งดวงตาจะได้รับออกซิเจนได้อย่างไรหากไม่มีหลอดเลือดในกระจกตา คำถามที่ดี เนื่องจากไม่มีหลอดเลือดในกระจกตา ดวงตาจึงต้องอาศัยฟิล์มน้ำตาที่คอยให้ความชื้น และส่งออกซิเจนไปยังเซลล์กระจกตาโดยตรง การกระพริบตาจะช่วยให้ฟิล์มน้ำตากระจายตัว ทำให้กระจกตาได้รับออกซิเจนและมีสุขภาพดี ยอดเยี่ยมมากดรซีเคโครงสร้างและหน้าที่ที่ซับซ้อนนี้ทำให้ดวงตาเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ขอบคุณที่อธิบายให้เราเข้าใจได้ดีมาก ฉันแน่ใจว่าผู้ชมของเราคงได้เรียนรู้อะไรมากมายในวันนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไป โปรดติดตามเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์